สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับการทำเมนูซอสเห็ดนะครับเป็นซอสเห็ดเอาไว้ใช้ราดกับสเต็กต่างๆได้นะครับหรือว่ามัสรูมซอสนะครับจะเป็นการทำแบบมัสรูมซอสแบบง่ายนะครับก็จะเป็นต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมทำตัวบราวน์ซอสเกวี่ไว้นะครับก็จะได้เรียบร้อยแล้วจะเป็นแม่ซอสเกวี่นะครับก็จะมาต่อยอดทำเป็นซอสเห็ดต่อนะครับมาดูวิธีการทำซอสเห็ดนะครับตัวซอสเห็ดก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับเนื่องด้วยทานง่ายแล้วก็เข้ากับอาหารได้หลากหลายชนิดนะครับแนะนำส่วนผสมสักนิดแล้วกันนะครับก็จะมีตัวเนยนะครับตัวกระเทียมนะครับกระเทียมสับหอมแดงนะครับหอมใหญ่สับนะครับพริกไทยนะครับใบเบลีฟนะครับแล้วก็ผมเห็ดตามชอบนะครับสามารถใช้เห็ดแชมปิญองก็ได้เห็ดฟางก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นเห็ดฟางนะครับแล้วก็มีตัวแม่ซอสนะครับเป็นเกวี่หรือว่าบราวน์ซอสที่เราทำไว้แล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัววิปปิ้งครีมนะครับพอดีผมใช้วิปปิ้งครีมสามารถใช้เป็นนมคาร์เนชั่นแทนก็ได้นะครับถ้ามีหรือว่าเป็นนมสดก็ได้นะครับแต่ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับมาเริ่มต้นกันนะครับเริ่มต้นผมก็ใส่เนยก่อนนะครับลักษณะอาหารฝรั่งก็ใกล้เคียงกันนะครับทำจริงๆแล้วซอสก็แทบจะมีรสชาติอยู่แล้วปรุงสำเร็จเรียบร้อยเพียงแต่เราใส่ส่วนผสมอื่นตามลงไปนะครับผมใส่เบื้องต้นกระเทียมหอมแดงนะครับเป็นหอมแขกนะครับเนื่องด้วยทำปริมาณไม่เยอะผมทำอยู่ปริมาณ200นะครับ200 ml ตัวส่วนผสมแล้วก็รายละเอียดปริมาณเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะครับก็ผัดให้ส่งกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นก็ใส่เห็ดนะครับเห็ดผมใช้อยู่ประมาณ50 กรัมนะครับก็นำลงไปผัดให้หอมนะครับหลังจากนั้นผมก็ใส่เกวี่นะครับตามลงไปถ้ารู้สึกตัวซอสเนี่ยเหลวไปเราก็เติมแป้งรูได้นะครับแป้งรูที่เคยสอนทำไว้นะครับเพิ่มเติมได้ให้ข้นขึ้นช่วยพวกซอสต่างๆได้เลยบางครั้งรู้สึกว่าเราอยากนำไปราดสเต็กไก่อกไก่มันใสไปนิดนึงเราก็มาเติมแป้งรูแล้วก็เคี่ยวมันสักนิดหนึ่งนะครับหรือถ้าไม่สะดวกทำเราก็ใช้เป็นตัวแป้งข้าวโพดละลายน้ำก็ได้นะครับปรุงรสชาตินิดหน่อยนะครับด้วยเกลือพริกไทยนะครับผมไม่ได้ปรุงรสชาติมากเพราะว่าค่อนข้างเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ห
ตัวซอสก็จะข้นขึ้นนะครับค่อยๆข้นขึ้นอยู่ที่ความต้องการของเรานะครับต้องการข้นมากข้นน้อยผมใส่ใบเบลีฟเพิ่มเติมความหอมเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นตัวตกแต่งแกรนิตสักนิดหนึ่งให้ดูน่าทานนะครับมีเครื่องเทศมีเห็ดก่อนจะขึ้นผมก็จะใส่ครีมสักนิดหนึ่งก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องปรุงสามารถจะผสมได้ด้วยเกลือพริกไทยหรือว่าจะมีเป็นผงอะโรมาเพิ่มเติมก็ได้นะครับก็คือผงปรุงรสของทางฝรั่งเขานะครับของทางอาหารตะวันตกหรือผงปรุงรสบ้านเราก็ใช้ได้ครับอยู่ที่เราเลือกใช้นะครับรสชาติก็ออกนวลๆหน่อยนะครับครีมมี่ออกปลาแรมเค็มนิดนึงหอมเห็ดแล้วก็หอมเครื่องเทศต่างๆนะครับก่อนขึ้นผมก็ใส่วิปปิ้งครีมสักนิดหนึ่งนะครับเพิ่มความครีมมี่นะครับเรียบร้อยครับประมาณนี้ก็จะเป็นตัวซอสเห็ดนะครับสำหรับราดสเต็กต่างๆใช้ได้นะครับสีสันก็นวลดูน่าทานนะครับไม่ยากครับส่วนรสชาติเนี่ยสามารถเพิ่มเติมได้ตามความต้องการนะครับเพราะว่าแล้วแต่บางท่านชอบทานรสอาหารฝรั่งรสจัดเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มพริกไทยเยอะๆก็ได้ครับไม่มีปัญหาครับทำได้หมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซอสเห็ดสามารถเสิร์ฟคู่ไปได้กับสเต็กไก่นะครับหรือว่าเสิร์ฟคู่ไปกับสเต็กปลาก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเมนูสเต็กเนื้อก็ได้นะครับหรือว่าเมนูเนื้อย่างต่างๆนะครับไม่เว้นแม้แต่กระทั่งพวกข้าวนะครับเป็นข้าวต่างๆหรือเป็นพวกเมนูคัตเล็ตต่างๆนะครับหรือว่าเมนูพวกชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปังนะครับต่างๆเช่นไก่ชุบเกล็ดขนมปังเนื้อชุบเกล็ดขนมปังปลาชุบเกล็ดขนมปังก็สามารถราดกับซอสเห็ดได้นะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ